นนี้ผักบุ้งอันนี้กะหมักแตงแต่ว่าตรงกลางนี่เป็นมันฝรั่งนี่ก็มันฝรั่งนี่หมักพริกอันนี้หมักแตงไทยหรือหมักเมลอนวะผมมั่นใจแต่เริ่มเป็นหมากเลยจักสิได้กินอยู่บ่บุจักสิทันนกบ่บุเป็นหมากเลยคอยสิให้เบิ่งมันทนารักแท้ตะปูตะปิอยู่